ใส่ถั่วลิสงไม่พริกไม่หวาน เท่าเดิมชีไม่ได้สั่งใช่ไหมพี่ มัชชีน่าจะไม่ได้สั่ง ไม่มีแล้ว ในตะกร้าในกล่องมันไม่มีหรอ ได้กล่องแล้วไม่อยู่แต่ไม่เยอะ โอเคผัดนอซีฟู้ดนะครับทุกคน